สำหรับลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่คนไทยหลายคนคิดว่ารู้จักดีแต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าในบางพื้นที่ของลาวเคยมีการซื้อขายเจ้าสาวเกิดขึ้นจริงมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์และยังมีอีกหลายเรื่องที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นโดยในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจอีกด้านหนึ่งของประเทศลาวมันเป็นด้านมืดที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมากซึ่งชีวิตของคนที่นี่จะเป็นยังไงจะลำบากและน่าสงสารขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยในบางภูมิภาคของประเทศลาวชีวิตเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้าผู้คนใช้เวลาทั้งวันอยู่กับไร่นาเดินเท้าเปล่าไปตลาดกลับบ้านตอนเย็นแล้วใช้แสงตะเกียงทำอาหารง่ายๆก่อนเข้านอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งบางอย่างเริ่มหายไปไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่คือเด็กผู้หญิงไม่มีเสียงประกาศไม่มีข่าวในโทรทัศน์ไม่มีแม้แต่คำเตือนจากทางการแต่ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลหลายแห่งเริ่มพูดกันเบาๆว่าลูกสาวบ้านนั้นไม่อยู่แล้วและประโยคนั้นก็มักจะตามมาด้วยอีกประโยคหนึ่งที่เบากว่านั่นก็คือมีคนเห็นว่ามีคนจีนมารับตัวไปเด็กสาวหลายคนในหมู่บ้านหายตัวไปอย่างเงียบๆไม่มีใครร้องไห้กลางถนนไม่มีตำรวจมาสอบสวนเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบการลักพาตัวแต่มันคือการแลกเปลี่ยนระหว่างชีวิตหนึ่งกับเงินก้อนหนึ่งหลายครอบครัวในลาวอยู่ในภาวะยากจนที่แทบจะไม่เห็นทางออกบางคนมีรายได้แค่ไม่กี่บาทต่อวันไม่มีเอกสารไม่มีงานไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาอย่างแท้จริงและเมื่อโอกาสถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆจนเหลือเพียงเส้นได้1เส้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อแม่จะเลือกทางรอดที่ใกล้ที่สุดแม้มันจะหมายถึงการส่งลูกสาวให้กับคนแปลกหน้าที่พูดภาษาต่างกันนายหน้าที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมไม่ใช่ใครอื่นพวกเขาอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านนั้นเองเป็นคนที่ทุกคนรู้จักพูดจาไพเราะสวมเสื้อผ้าดีๆและมาพร้อมกับคำสัญญาว่าจะดูแลอย่างดีให้ลูกมีอนาคตและจะส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนในบางกรณีก็มีการแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดก้อนหนึ่งก่อนในทันทีและในบางกรณีเงินก็จะทยอยจ่ายทุกเดือนคล้ายกับสัญญาเช่าชีวิตและในหลายกรณีก็ไม่มีเงินไม่มีสัญญามีแค่คำพูดลอยๆที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามและที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือไม่ใช่ทุกคนที่กำลังรู้ตัวว่าลูกจะถูกขายบางคนเชื่อว่ากำลังช่วยให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนคิดว่าเป็นการแต่งงานข้ามชาติเหมือนในข่าวและบางคนก็แค่ไม่อยากจะถามว่าอีกฝากของแม่น้ำโขงมีอะไรภายนอกอาจจะดูเหมือนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ความจริงคือหมู่บ้านบางแห่งในประเทศลาวได้กลายเป็นจุดตั้งต้นของตลาดมืดที่มีชีวิตเด็กสาวเป็นสินค้าและคนซื้อคือผู้ชายจากต่างแดนที่ไม่เคยแม้แต่รู้จักชื่อของเธอมาก่อนยิ่งหมู่บ้านห่างไกลจากเมืองและยิ่งเข้าถึงได้น้อยเท่าไหร่โอกาสในการหายตัวไปก็ยิ่งสูงเท่านั้นลองคิดดูนะครับว่าหากคุณอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีทางหลวงไม่มีโรงเรียนแต่มีคนมาบอกคุณว่าจะพาลูกของคุณไปอยู่ในบ้านที่มีตู้เย็นมีอาหารมีเงินมีอนาคตคุณจะทำยังไงคุณจะส่งลูกให้กับเขาไปหรือเปล่าแต่ในหลายครอบครัวนะครับไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเขาเลือกสิ่งที่เหลืออยู่และในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูงขนาดนี้การส่งลูกสาวออกไปจึงกลายเป็นคำตอบที่เงียบแต่หนักหน่วงและที่น่ากลัวยิ่งกว่าความเงียบคือความเคยชินที่ค่อยๆกลืนกินหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจนไม่มีใครกล้าถามว่าเด็กเหล่านั้นหายไปไหนกันคนส่วนใหญ่คิดว่าการค้ามนุษย์คือภาพของเด็กหญิงที่ถูกจับโยนขึ้นรถตู้มีผ้าปิดตามีเชือกมัดมือมีเสียงร้องไห้กลางดึกแต่นั่นมันแค่ในหนังในความจริงของลาวเส้นทางการหายตัวมันเงียบกว่านั้นมากมันเริ่มต้นจากคนรู้จักคนที่ชาวบ้านไว้ใจคนที่แต่งตัวดีหน่อยพูดไทยพอได้มีเบอร์จีนมีเฟซบุ๊กมีรอยยิ้มที่ดูจริงใจพวกเขาเข้าหาคนในหมู่บ้านที่จนที่สุดก่อนมองหาหมู่บ้านที่หลังคารั่วโต๊ะอาหารไม่มีข้าวสุกและมีลูกสาววัย10กว่าปีที่กำลังจะเลิกเรียนกลางคันจากนั้นก็เริ่มเล่าไม่ใช่เรื่องของการขายแต่เป็นเรื่องของโอกาสในการไปทำงานร้านอาหารที่เมืองจีนสบายเงินดีแต่งงานกับคนจีนมีบ้านมีรถแค่ดูแลแม่สามีทำกับข้าวง่ายๆเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงหมดมันคือการค่อยๆล้อมด้วยคำพูดหวานที่อัดแน่นด้วยความหวังพ่อแม่บางคนก็ลังเลแต่ความจนนั้นไม่เคยลังเลเมื่อไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินในอีก7วันข้างหน้าทางเลือกมันก็เหลือแค่ทางเดียวเท่านั้นจากนั้นเมื่อตอบตกลงเด็กสาวก็จะถูกพาตัวออกจากหมู่บ้านโดยรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปยังจุดนัดพบที่อยู่นอกสายตาคนทั่วไป
บางครั้งก็เป็นรีสอร์ทร้างกลางป่าบางครั้งเป็นบ้านชั้นเดี่ยวที่เงียบเกินปกติไม่มีป้ายไม่มีชื่อไม่มีแม้แต่เสียงคนเดินที่นั่นเธอจะถูกสั่งให้เปลี่ยนชื่อบางคนถูกถ่ายรูปส่งไปให้เฒ่าแก่จีนบางคนถูกส่งผ่านมือหลายทอดก่อนจะถึงปลายทางนายหน้าระดับล่างได้เงินก่อนนายหน้าระดับกลางได้เงินต่อและนายหน้าระดับบนคือคนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่เคยทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ในระบบเด็กบางคนมีพาสปอร์ตปลอมบางคนไม่มีเอกสารอะไรเลยถูกลักลอบพาข้ามเข้าชายแดนผ่านทางลับใต้ป่าผ่านแพไม้ในช่วงเวลากลางคืนหรือแค่เดินตามหลังชายคนหนึ่งที่พูดภาษาจีนไม่ได้แต่มีเงินหนาในกระเป๋าทุกขั้นตอนดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นกลไกซับซ้อนที่ทำงานอย่างแม่นยำเหมือนฟันเฟืองเครื่องจักรเก่าที่หมุนอยู่ในเงาคุณรู้ไหมครับว่าเส้นทางแบบนี้ไม่ได้มีแค่เส้นเดียวพวกเขามีเครือข่ายที่เชื่อมต่อหมู่บ้านหลายแห่งในประเทศลาวไปถึงหยูหนานกวางสีหรือแม้แต่ฮ่องกงเด็กลาวบางคนนะครับหายไปจากประเทศลาวแต่กลับไปโผล่ในฟาร์มเล็กๆที่มณฑลเสฉวนหรือกลายเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้ค่าจ้างในเมืองเล็กๆที่คนไทยไม่เคยได้ยินชื่อไม่มีใครตามไม่มีใครสืบไม่มีใครฟ้องร้องเพราะไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยมีตัวตนและเมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้านก็จะเงียบเหมือนเดิมนายหน้าคนเดิมก็จะกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเดิมและพูดคำเดิมว่าพ่อแม่บ้านนั้นได้เงินไปใช้หนี้หมดแล้วลูกสาวเขาก็ดูมีความสุขแต่ไม่มีใครเคยถามเลยว่าเด็กคนนั้นยังพูดลาวได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าเธอถูกบังคับให้ลืมทุกอย่างไปหมดแล้วไม่มีใครบอกเธอว่าจะไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครบอกว่าคนที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยอายุห่างจากพ่อเธอแค่3 ปีไม่มีใครบอกว่าคำว่าแต่งงานบางทีมันก็อาจจะหมายถึงการไม่มีสิทธิ์พูดอะไรอีกเลยเด็กสาวจากหมู่บ้านเล็กๆในลาวถูกส่งข้ามแม่น้ำโขงด้วยชื่อใหม่ชุดใหม่และรอยยิ้มที่ฝืนพอถึงเมืองจีนเธอก็จะถูกพาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ใหญ่มากแต่มีประตูเหล็กและรั้วที่ล็อกจากด้านนอกที่นั่นไม่มีใครพูดภาษาลาวไม่มีแม้แต่ชื่อจริงๆที่เหลืออยู่เธอไม่ใช่แค่เด็กสาวอีกต่อไปแต่ว่าเป็นภรรยาของใครบางคนที่ไม่เคยแม้แต่ถามว่าเธอเต็มใจหรือเปล่าในบางบ้านชายคนนั้นก็ไม่ได้โหดร้ายแต่ก็ไม่ได้อ่อนโยนเด็กหญิงในลาวที่ถูกส่งไปนะครับก็มีหน้าที่ทำอาหารเก็บกวาดและต้องตั้งท้องให้เร็วที่สุดเพราะถ้าไม่ตั้งท้องคนจีนเหล่านั้นก็จะขายไปให้คนอื่นและในบางบ้านผู้หญิงลาวที่ถูกส่งไปก็จะถูกขังอยู่ในห้องนอนประตูถูกล็อกจากด้านนอกโทรศัพท์ไม่มีให้เล่นไม่มีอินเทอร์เน็ตเธอไม่รู้แม้กระทั่งวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วและเมื่อเธอร้องไห้ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะกำแพงบ้านนั้นหนาและไม่มีใครอยากจะฟังบางคนอาจจะโชคร้ายกว่านั้นถูกส่งต่อเป็นเหมือนสินค้ามีนายหน้าอีกทอดที่รออยู่บางคนถูกบังคับให้ทำงานในร้านคาราโอเกะกลางคืนในเมืองที่เธอไม่สามารถอ่านป้ายข้างถนนได้บางคนกลายเป็นแม่บ้านที่ไม่มีเงินเดือนถูกยึดพาสปอร์ตและถูกขู่ว่าถ้าหนีไปก็จะถูกส่งเข้าเรือนจำหรือที่แย่ไปกว่านั้นก็หายไปจากแผ่นดินนี้เลยบางคนนะครับก็มีลูกกับชายคนนั้นและเริ่มพูดภาษาจีนได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีความสุขมันแค่หมายความว่าเธอไม่มีทางเลือกแล้วและได้เรียนรู้ว่าถ้าไม่ยอมรับโลกใหม่เธออาจจะไม่มีแม้แต่ชีวิตให้ยอมรับมีเด็กสาวลาวหลายคนนะครับที่หายไปตลอดกาลและไม่มีวันได้กลับบ้านไม่มีแม้แต่ภาพถ่ายของตัวเองในโทรศัพท์เครื่องเดิมและเมื่อพวกเธอหายไปจากระบบโลกทั้งใบก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะความเงียบมันฆ่าคนได้โดยไม่ต้องยิงปืนในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและแสงสีของเมืองใหญ่ในขณะที่เรากำลังพูดถึงความก้าวหน้าและโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เด็กสาวจากหมู่บ้านห่างไกลในลาวกลับต้องเผชิญกับความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวเธอไม่ใช่เพียงแค่ชื่อที่ไม่มีใครจดจำไม่ใช่แค่ใบหน้าที่ไม่มีใครได้เห็นแต่เป็นเพียงความหวังที่ถูกทำลายเป็นความฝันที่ถูกสังเวยให้กับความจนเป็นชีวิตที่ถูกแลกเปลี่ยนด้วยเงินก้อนเล็กๆที่อาจจะซื้อข้าวสารได้ไม่กี่กิโลในท้องตลาดแต่ใครจะเข้าใจความเจ็บปวดใครจะรู้ว่าค่ำคืนที่ต้องอยู่ในห้องแคบๆแสงไฟประดิษฐ์ที่ส่องสว่างในเมืองที่ไม่ใช่บ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและน้ำตาที่ไม่มีใครเห็นเหยื่อที่แท้จริงไม่ใช่แค่เด็กสาวที่ถูกจับไปแต่คือครอบครัวที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีเธอคือแม่ที่ต้องกลืนน้ำตาและบอกกับตัวเองว่าลูกสาวของฉันคงสบายดีที่นั่นแม้ในใจจะรู้ว่าที่นั่นอาจจะเป็นคำโกหกที่หวานที่สุดและเหยื่ออีกกลุ่มหนึ่งคือสังคมที่ปิดหูปิดตาและเดินหนีจากความจริงสังคมที่เลือกจะเชื่อในภาพลวงตาของความสงบสุขในขณะที่เสียงร้องของเด็กสาวนั้นถูกกลืนหายไปในความเงียบที่ยาวนานคำถามที่เราต้องเผชิญคือเราจะนิ่งเฉยอยู่แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนจะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยหรือหยุดวงจรนี้ได้หรือไม่
และถ้าวันหนึ่งเสียงเงียบเหล่านี้กลายเป็นเสียงกรีดร้องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะทำยังไงนี่ไม่ใช่เรื่องเล่าที่อยู่ไกลเกินเอื้อมมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในบ้านของเราในเพื่อนบ้านและในสายตาที่เราเลือกจะมองผ่านในบางครั้งการไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีและการไม่พูดไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะจบลงเด็กสาวเหล่านั้นอาจจะไม่มีทางเลือกแต่เรายังมีทางเลือกที่จะทำให้เสียงของพวกเธอนั้นดังขึ้นเสียงที่ขอแค่โอกาสเสียงที่อยากจะมีชีวิตอย่างที่เราควรจะเป็นหากวันนี้เรายังเลือกที่จะไม่ฟังวันหนึ่งเราอาจจะพบว่าเสียงที่ดังที่สุดก็คือเสียงจากความผิดหวังและความเสียใจที่ไม่มีวันได้แก้ไขสำหรับเรื่องราวที่เราเพิ่งจะฟังกันไปอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกตกใจเพราะมันเป็นอีกด้านหนึ่งของเราที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงและไม่ค่อยถูกนำเสนอให้คนภายนอกได้รับรู้แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับประเทศลาวเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงเรื่องราวด้านมืดเหล่านี้เท่านั้นถ้าหากคุณเนี่ยได้เดินทางเข้าไปในประเทศแห่งนี้คุณก็อาจจะได้พบกับหลายสิ่งที่แตกต่างจากประเทศไทยอย่างมากบางอย่างนะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยแปลกใจบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนลาวแต่สำหรับคนต่างชาติแล้วมันคือภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักและต่อจากนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่คุณนะครับต้องเจอหากได้ไปเยือนประเทศลาวด้วยตัวเองสักครั้งวัฒนธรรมและมารยาทที่แตกต่างเมื่อเดินทางไปลาวสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือวัฒนธรรมและมารยาทของคนลาวที่แตกต่างจากที่เราคุ้นเคยคนลาวเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นมิตรใจเย็นและไม่ชอบความเร่งรีบทุกอย่างในลาวนั้นดำเนินไปอย่างช้าๆแบบวิถีชีวิตสโลว์ไลฟ์ที่แท้จริงดังนั้นหากคุณไปร้านอาหารหรือใช้บริการใดๆก็แล้วแต่หากต้องรอนานก็อย่าแปลกใจหรือว่าหัวเสียเพราะที่นี่นั้นไม่ใช่ที่สำหรับคนใจร้อนส่วนการทักทายในลาวนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากคนลาวเนี่ยนิยมไหว้คล้ายกันกับคนไทยแต่จะพูดว่าสบายดีซึ่งแปลว่าสวัสดีหากคนลาวไหว้คุณก่อนคุณก็ควรที่จะไหว้ตอบเพื่อเป็นการให้เกียรติแต่อย่างไรก็ตามในเมืองใหญ่หรือว่าในคนรุ่นใหม่นะครับก็อาจจะใช้การจับมือหรือพยักหน้าแทนแต่ถ้าไม่แน่ใจการที่เราไหว้ก่อนก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดส่วนทางด้านของวัฒนธรรมคนลาวนั้นก็ให้ความสำคัญกับความเคารพโดยเฉพาะผู้สูงอายุและพระสงฆ์ซึ่งการสัมผัสศีรษะของผู้อื่นนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพเพราะว่าศีรษะถือว่าเป็นส่วนที่สูงส่งที่สุดของร่างกายแม้แต่กับเด็กเล็กก็ตามนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการลูบหัวส่วนเท้านั้นก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่ต่ำที่สุดเราไม่ควรที่จะใช้เท้าชี้ไปที่คนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระพุทธรูปหรือวัตถุทางศาสนาเพราะจะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคนลาวและอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะระวังนั่นก็คือการแสดงความรักในที่สาธารณะแม้ว่าในเมืองใหญ่นั้นอาจจะมีคนที่เปิดกว้างขึ้นแต่โดยรวมแล้วคนลาวนั้นก็ยังมองว่าการจับมือการกอดหรือว่าการจูบกันในที่สาธารณะเป็นเรื่องไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในต่างจังหวัดหรือในหมู่ผู้สูงอายุการกระทำเช่นนี้อาจจะทำให้คุณถูกมองด้วยสายตาที่ไม่พอใจซึ่งโดยรวมแล้ววัฒนธรรมของลาวนั้นก็อาจจะดูคล้ายคลึงกันกับไทยในหลายๆด้านแต่ก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องระมัดระวังหากคุณเคารพและปฏิบัติตามมารยาทเหล่านี้คนลาวนั้นก็จะให้การต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นและทำให้การเดินทางของคุณนั้นเต็มไปด้วยความประทับใจอาหารที่ไม่คุ้นเคยเมื่อพูดถึงอาหารลาวหลายคนอาจจะนึกถึงเมนูที่คล้ายคลึงกันกับอาหารอีสานของประเทศไทยอย่างเช่นส้มตำลาบและไก่ย่างแต่แท้จริงแล้วนะครับอาหารลาวเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งรสชาติวัตถุดิบและวิธีการรับประทานอาหารหลักของชาวลาวก็คือข้าวเหนียวคนลาวเนี่ยนิยมกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักแทนข้าวเจ้าและมักจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆแล้วใช้มือหยิบจิ้มเข้าไปกับอาหารซึ่งจะแตกต่างจากไทยที่ใช้ช้อนส้อมเป็นหลักโดยอาหารส่วนใหญ่ก็มักจะมีรสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดจัดจ้านเหมือนเมืองไทยแต่ว่ามีความหอมของสมุนไพรเป็นเอกลักษณ์และหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดนั่นก็คือลาบลาวซึ่งจะแตกต่างจากลาบไทยตรงที่ลาบลาวนั้นนะครับเขามักจะใช้เนื้อดิบผสมกันกับเครื่องปรุงและสมุนไพรอย่างเช่นผักแพรวและสะระแหน่ทำให้มีกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นอกจากนี้ตำลาวหรือว่าส้มตำลาวนั้นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะพวกเขามักจะใส่ปลาร้าลาวซึ่งก็มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าปลาร้าไทยมากส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากนั่นก็คืออ่อมลาวซึ่งก็เป็นแกงอ่อมแบบลาวที่ใช้สมุนไพรและผักพื้นบ้านมากมายอย่างเช่นผักหวานหรือว่าหน่อไม้ซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ส่วนซุปไก่ลาวหรือที่เรียกกันว่าซุปไก่บ้านนั้นก็เป็นเมนูยอดฮิตในงานบุญของคนลาวโดยจะมีรสชาติเปรี้ยวจากมะขามและหอมกลิ่นข้าวคั่ว
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางเมนูที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องระวังอย่างมากอย่างเช่นอาหารที่ใช้เนื้อดิบซึ่งก็จะมีลาบดิบหรือว่าก้อยนั่นเองเพราะว่าอาหารพวกนี้นะครับอาจจะมีพยาธิหรือว่าเชื้อโรคหากเราอยากจะลองก็ควรที่จะเลือกร้านที่สะอาดและปรุงด้วยความระมัดระวังและนอกจากนี้อาหารบางอย่างในลาวก็อาจจะมีรสชาติหรือว่ากลิ่นที่แรงเกินไปสำหรับบางคนอย่างเช่นแจ่วบองซึ่งก็เป็นพริกปลาร้าของลาวที่มีกลิ่นแรงกว่าของไทยมากสำหรับเครื่องดื่มชาวลาวเนี่ยนิยมดื่มเบียร์ลาวนะครับที่เป็นเบียร์ประจำชาติซึ่งก็ขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาตินุ่มหอมและเข้ากันกับอาหารลาวได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มพื้นเมืองอย่างเหล้าต้มลาวซึ่งเป็นสุราพื้นบ้านที่แรงมากหากไม่คุ้นเคยเราควรที่จะดื่มอย่างระมัดระวังโดยรวมแล้วนะครับอาหารลาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่ควรพลาดในการเดินทางแต่ก็ควรที่จะเลือกกินให้เหมาะสมทั้งในเรื่องของความสะอาดและความคุ้นเคยของรสชาติเพื่อให้ได้สัมผัสความอร่อยของอาหารลาวได้อย่างเต็มที่ภาษาที่แตกต่างเมื่อเดินทางไปในประเทศลาวสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมตัวและทำความเข้าใจนั่นก็คือเรื่องของภาษาและสำเนียงที่ใช้ในการสื่อสารคนลาวส่วนใหญ่จะสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ดีเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากสื่อไทยมานานมากทั้งละครเพลงและรายการโทรทัศน์ทำให้การพูดคุยกับคนลาวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าภาษาลาวมันจะคล้ายคลึงกันกับภาษาไทยก็ตามแต่สำเนียงการพูดเนี่ยจะนุ่มนวลและช้ากว่าคนไทยมากทำให้ฟังดูเป็นมิตรและสุภาพกว่าในบางสถานการณ์การสื่อสารทั่วไปนั้นนะครับก็อาจจะไม่มีอุปสรรคมากนักแต่ในบางครั้งอาจจะมีคำศัพท์หรือสำนวนที่ใช้แตกต่างกันซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้เล็กน้อยสิ่งที่ควรจะคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือคนลาวเนี่ยเขามักจะใช้ภาษาที่เป็นกันเองมากกว่าคนไทยในบางครั้งนะครับคำพูดที่ดูธรรมดาในประเทศลาวก็อาจจะฟังดูไม่สุภาพสำหรับคนไทยได้หรือในทางกลับกันคำพูดที่คนไทยมองว่ามันเป็นคำสุภาพบางครั้งนะครับก็อาจจะฟังดูเป็นทางการมากเกินไปในบริบทของคนลาวนอกจากนี้น้ำเสียงและวิธีพูดนั้นนะครับก็มีผลต่อความหมายของคำพูดเช่นเดียวกันแม้ว่าการใช้ภาษาไทยจะสามารถช่วยให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าหากเราสามารถพูดภาษาลาวได้บ้างมันก็จะช่วยให้เรานั้นนะครับได้รับความรู้สึกที่เป็นกันเองจากคนท้องถิ่นมากกว่าคนลาวเนี่ยเขามักรู้สึกดีและยินดีเป็นพิเศษนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวพยายามที่จะใช้ภาษาของพวกเขาซึ่งก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นขึ้นโดยรวมแล้วภาษาและสำเนียงนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวเล็กน้อยเมื่อเดินทางไปที่ประเทศลาวแต่ด้วยความคล้ายคลึงกันระหว่าง2ภาษาก็จะทำให้การสื่อสารนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนักและหากมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้และเข้าใจมันก็จะช่วยให้การเดินทางของเรานั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและได้รับประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องเตรียมตัวเมื่อเดินทางไปในลาวก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของเมืองการใช้ชีวิตในลาวอาจจะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยในไทยมากทั้งในเรื่องของจังหวะชีวิตการเดินทางและวิถีชีวิตของผู้คนลาวเนี่ยเป็นประเทศที่มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายและไม่เร่งรีบผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่รีบร้อนซึ่งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างจากเมืองใหญ่ในไทยได้ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบหากคุณนะครับเดินทางไปยังเมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์แม้ว่าจะเป็นเมืองหลักของประเทศก็ตามแต่เราก็ยังคงจะเห็นบรรยากาศที่เงียบสงบและไม่วุ่นวายมากเมื่อเราเทียบกันกับกรุงเทพหรือเชียงใหม่การเดินทางในลาวส่วนใหญ่แล้วก็จะอาศัยรถยนต์มอเตอร์ไซค์และรถโดยสารประจำทางซึ่งถนนในบางพื้นที่นะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเท่าเมืองใหญ่ในไทยโดยเฉพาะหากเดินทางไปยังชนบทก็อาจจะพบกับถนนลูกรังและเส้นถนนที่ขรุขระแม้แต่ในเวียงจันทร์เองนะครับการจราจรเนี่ยก็ยังค่อนข้างเบาบางเมื่อเทียบกันกับกรุงเทพแต่ก็มีช่วงเวลาที่การจราจรนั้นหนาแน่นบ้างเป็นบางครั้งโดยเฉพาะในช่วงเช้าและช่วงเย็นซึ่งในตอนนี้นะครับผู้คนเนี่ยเขาจะเดินทางไปทำงานและก็กลับบ้านส่วนระบบขนส่งสาธารณะในลาวนั้นก็ยังไม่ครอบคลุมมากนักส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้รถ2แถวหรือว่ารถโดยสารขนาดเล็กในการเดินทางระหว่างเมืองหรือหากเราต้องการเดินทางในเมืองใหญ่จริงๆนะครับก็มักจะใช้บริการรถ3ล้อซึ่งก็เป็นพาหนะที่ได้รับความนิยมมากในประเทศลาวการเรียกรถแท็กซี่นั้นก็อาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยมีจำนวนที่จำกัดมากในลาวและอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะเตรียมตัวไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตแต่ในบางพื้นที่ที่ห่างไกลเกินไปก็อาจจะเกิดไฟดับได้เป็นระยะส่วนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตแม้ว่าจะมีให้ใช้บริการตามร้านกาแฟโรงแรมและร้านอาหาร
แต่ความเร็วนั้นนะครับก็อาจจะไม่เสถียรเท่าที่เราคุ้นเคยในประเทศไทยซึ่งหากเราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่องเราควรที่จะซื้อซิมการ์ดแยกนะครับที่เป็นซิมการ์ดท้องถิ่นเพื่อที่จะได้รับความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารซึ่งแม้ว่าลาวจะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ก็ถือว่ามีเสน่ห์เฉพาะตัวในเรื่องของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นมิตรการเตรียมตัวทำความเข้าใจในสภาพแวดล้อมและรูปแบบของการเดินทางล่วงหน้าก็อาจจะช่วยให้การท่องเที่ยวของเรานั้นนะครับเป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนานมากยิ่งขึ้นสกุลเงินที่แตกต่างเมื่อเดินทางไปประเทศลาวอีกหนึ่งสิ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเราควรที่จะเตรียมตัวไว้นั่นก็คือความแตกต่างของระบบเงินตราและการใช้จ่ายแม้ว่าลาวเนี่ยจะมีสกุลเงินเป็นของตัวเองซึ่งก็คือเงินกีบลาวแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเงินบาทไทยและเงินดอลลาร์สหรัฐก็สามารถใช้จ่ายได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะในเมืองใหญ่หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวค่าครองชีพในลาวโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่สูงมากเมื่อเทียบกันกับประเทศไทยราคาสินค้าและบริการทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มและค่าเดินทางก็อาจจะใกล้เคียงกันกับเมืองไทยในภาคอีสานแต่อย่างไรก็ตามหากเป็นสินค้านำเข้าหรือว่าบริการสำหรับนักท่องเที่ยวราคานั้นก็อาจจะสูงได้โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างหลวงพระบางซึ่งร้านค้าหลายแห่งในลาวโดยเฉพาะในตลาดสดและร้านขนาดเล็กก็มักจะรับเงินสดดังนั้นแล้วนะครับหากเราไปเที่ยวลาวก็ควรที่จะพกเงินสดติดตัวเอาไว้เพราะบัตรเครดิตหรือระบบการชำระเงินแบบดิจิทัลนั้นนะครับก็ยังไม่ได้แพร่หลายเท่ากันกับประเทศไทยหากเราต้องการถอนเงินจากตู้ ATM ก็สามารถใช้บัตรไทยได้ในบางธนาคารเท่านั้นแต่เราก็ควรที่จะตรวจสอบค่าธรรมเนียมล่วงหน้าเอาไว้ด้วยเพราะอาจจะมีอัตราค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างสูงและอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะระวังก็คือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราหากต้องการใช้เงินกีบเราควรที่จะแลกจากร้านค้าร้านแลกเงินที่เชื่อถือได้หรืออาจจะเป็นธนาคารเพื่อให้ได้อัตราการแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดและเหมาะสมเพราะว่าบางแห่งนั้นนะครับหากเราไปแลกเนี่ยก็อาจจะได้เรทที่ต่ำกว่าปกตินอกจากนี้เราควรที่จะตรวจสอบเงินที่ได้รับมาอย่างละเอียดด้วยเนื่องจากแบงก์กีบมีมูลค่าที่มากมายและตัวเลขนั้นก็อาจจะสร้างความสับสนให้กับเราได้โดยรวมแล้วนะครับแม้ว่าระบบการเงินในประเทศลาวเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นในการใช้เงินต่างประเทศได้แต่การวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายล่วงหน้าและการพกเงินสดให้เพียงพอก็อาจจะช่วยให้การเดินทางของเรานั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นกฎหมายแปลกๆในลาวแม้ว่าลาวจะเป็นประเทศที่มีบรรยากาศสงบและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวแต่ก็มีกฎหมายบางข้อที่ค่อนข้างเข้มงวดและอาจจะดูแปลกสำหรับชาวต่างชาติหากไม่รู้ล่วงหน้าก็อาจจะเผลอทำผิดกฎหมายโดยที่เราไม่ตั้งใจได้ซึ่งหนึ่งในกฎหมายที่นักท่องเที่ยวควรจะระวังนั่นก็คือเราเนี่ยห้ามอยู่ร่วมกันในที่พักเดียวกันระหว่างชาวต่างชาติกับคนลาวหากไม่มีทะเบียนสมรสซึ่งกฎหมายนี้นะครับก็มีเอาไว้เพื่อควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างคนลาวกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งหากเราไปอยู่บ้านกับคนลาวและถูกตรวจพบก็อาจจะต้องเสียค่าปรับหรือถูกดำเนินคดีได้และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือเราเนี่ยห้ามวิจารณ์รัฐบาลหรือสถาบันทางการเมืองของลาวโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันโดยตรงหรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียซึ่งการกระทำเช่นนี้นะครับก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอาจจะมีบทลงโทษที่รุนแรงได้นอกจากนี้การถ่ายภาพอาคารหรือสถานที่ราชการบางแห่งก็อาจจะถูกห้ามเอาไว้โดยเฉพาะบางจุดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงอย่างเช่นค่ายทหารหรือสถานที่ราชการนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยนะครับควรที่จะสอบถามก่อนถ่ายภาพในบางพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแม้ว่ากฎหมายเหล่านี้อาจจะฟังดูเข้มงวดแต่หากนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามระเบียบนะครับของประเทศนี้และเคารพวัฒนธรรมของท้องถิ่นแล้วการเดินทางในลาวก็จะเป็นประสบการณ์ที่ราบรื่นและสนุกสนานซึ่งจากสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นกันไปนะครับหลายอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกับประเทศไทยและแม้ว่าประเทศลาวเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีผู้คนเป็นมิตรมีธรรมชาติสวยงามและมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองแต่ก็เช่นเดียวกับทุกประเทศบนโลกใบนี้เบื้องหลังภาพที่ทุกคนมองเห็นก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่เสมอด้านที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงและไม่ถูกพูดถึงในโบรชัวร์การท่องเที่ยวด้านที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่เคยจะสัมผัสและต่อจากนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกมุมหนึ่งของประเทศลาวมุมที่หลายคนนะครับไม่เคยรู้มาก่อนและในบางเรื่องก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมองประเทศนี้แตกต่างไปจากเดิมการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดสำหรับการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดในประเทศลาวเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและยากต่อการควบคุม
ด้วยพื้นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของลาวเนี่ยนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างประเทศเพื่อนบ้านทำให้ลาวเนี่ยกลายเป็นเส้นทางหลักในการลักลอบขนยาเสพติดและการค้ามนุษย์โดยหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์ในลาวเนี่ยยังคงมีอยู่ก็คือความยากจนประชาชนจำนวนมากในชนบทของลาวขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและการทำงานที่มั่นคงส่งผลให้บางคนต้องยอมเสี่ยงเข้าร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรือถูกหลอกลวงให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์โดยไม่รู้ตัวซึ่งการบังคับใช้กฎหมายในลาวเนี่ยก็ยังคงมีความอ่อนแอเจ้าหน้าที่รัฐบางคนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ลาวก็ยังมีพรมแดนที่ยาวและยากต่อการควบคุมซึ่งก็ทำให้การลักลอบขนยาเสพติดและการค้ามนุษย์เกิดขึ้นได้ง่ายลาวเป็นเส้นทางผ่านสำคัญสำหรับการขนยาเสพติดจากประเทศเมียนมาและประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนซึ่งปัญหานี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดเท่านั้นแต่ยังมีผลกระทบในระดับภูมิภาคและระดับโลกโดยการลักลอบขนยาเสพติดที่เพิ่มขึ้นในประเทศลาวทำให้เกิดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและสุขภาพของประชาชนในวงกว้างความไม่โปร่งใสทางการเมืองและการละเมิดสิทธิมนุษยชนลาวเป็นประเทศที่ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์มาตั้งแต่ปี 1975 โดยไม่มีการเลือกตั้งที่เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองอื่นมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงซึ่งการขาดความโปร่งใสในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในลาวเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่แพร่หลายแต่กลับไม่ค่อยได้รับการกล่าวถึงในสื่อต่างประเทศสาเหตุเนี่ยก็มาจากการปกครองแบบเผด็จการโดยการที่ลาวถูกปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวเป็นเวลานานก็ส่งผลให้รัฐบาลสามารถควบคุมทุกด้านของสังคมได้อย่างเข้มงวดซึ่งทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวางรัฐบาลเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับนโยบายของตนและผู้ที่กล้าแสดงออกก็มักจะถูกจับกุมหรือว่าถูกข่มขู่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือความกลัวการสูญเสียอำนาจเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยก็มักจะใช้วิธีการกดขี่และก็ควบคุมประชาชนเพื่อรักษาอำนาจของตนเองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเซอร์สื่อการควบคุมอินเทอร์เน็ตหรือการจับกุมและข่มขู่ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลลาวนอกจากนี้ยังมีการขาดความเป็นกลางของสื่ออีกด้วยเพราะว่าสื่อในลาวนะครับถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยรัฐบาลทำให้ข้อมูลที่ประชาชนได้รับก็มักจะเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนหรือว่าถูกปกปิดสื่อต่างประเทศที่พยายามรายงานปัญหาสิทธิมนุษยชนในลาวก็มักจะถูกกีดกันหรือถูกปฏิเสธการเข้าประเทศซึ่งผลกระทบก็คือการขาดความโปร่งใสในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในลาวทำให้ประชาชนไม่มีสิทธิ์ในการแสดงออกความคิดเห็นอย่างอิสระส่งผลทำให้ประเทศไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นประชาชนที่ถูกกดขี่จะไม่มีโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและประเทศก็จะติดอยู่ในวงจรของการปกครองแบบเผด็จการต่อไปความยากจนและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระดับความยากจนสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แต่ประชาชนจำนวนมากก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ยากจนและขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่เศรษฐกิจของลาวเนี่ยยังคงพึ่งพาการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำการทำเหมืองแร่และการเกษตรเพื่อส่งออกซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนและไม่มีการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมกันอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการขาดโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเพราะว่าในหลายพื้นที่ของลาวยังคงขาดโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างเช่นถนนระบบสื่อสารและไฟฟ้าซึ่งก็ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชนบทยังคงมีความล่าช้าและขาดประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีการคอร์รัปชันในรัฐบาลเพราะว่าการคอร์รัปชันเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในลาวเลยนะครับรัฐบาลและก็เจ้าหน้าที่บางคนอาจจะมีส่วนในการยักยอกเงินหรือว่าทรัพยากรที่ควรจะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเท่าที่ควรก็เลยส่งผลกระทบถึงความยากจนและก็การพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนทำให้ประชาชนในลาวเนี่ยขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสภาพความยากจนที่ยังคงอยู่ก็ทำให้ประชาชนบางคนต้องเข้าร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเพื่อหาเลี้ยงชีพซึ่งทำให้ปัญหาสังคมอื่นๆยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นการทำลายสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่น
สำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจในลาวที่เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการส่งออกนั้นมักจะก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศตอนนี้โดยสาเหตุก็คือการพัฒนาแบบเร่งด่วนเพราะว่ารัฐบาลลาวมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยการสร้างเขื่อนและโครงสร้างพลังงานขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มรายได้จากการส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านการที่รัฐบาลเร่งด่วนในการพัฒนาทำให้ไม่มีการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเพียงพอนอกจากนี้ก็ยังขาดการวางแผนที่ยั่งยืนเพราะว่าโครงการพัฒนาหลายโครงการในลาวถูกดำเนินการโดยไม่มีการวางแผนที่ยั่งยืนซึ่งส่งผลทำให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างเช่นป่าไม้และแม่น้ำนอกจากนี้การขาดการควบคุมการทำลายป่าเพื่อการเกษตรและก็การขุดเหมืองแร่ก็ยังคงเป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่และผลประโยชน์ของนักลงทุนต่างชาติก็ยังถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะว่าหลายโครงการพัฒนาในลาวได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนต่างชาติที่มุ่งเน้นการหากำไรจากทรัพยากรธรรมชาติของลาวการดำเนินโครงการโดยที่นักลงทุนไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกใช้งานอย่างไม่ยั่งยืนซึ่งการทำลายสิ่งแวดล้อมในลาวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนท้องถิ่นที่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตเพราะว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับพื้นที่เขื่อนหรือว่าพื้นที่ที่ถูกทำลายก็มักจะต้องสูญเสียที่ดินทำกินและบ้านเรือนรวมถึงแหล่งอาหารและน้ำดื่มนอกจากนี้การทำลายสิ่งแวดล้อมก็ยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในระดับภูมิภาคระดับโลกด้วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพปัญหาสุขภาพและการขาดความเข้าถึงบริการสุขภาพที่คุณภาพแม้ว่าลาวจะมีการพัฒนาด้านสาธารณสุขในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาแต่ปัญหาสุขภาพก็ยังคงเป็นด้านมืดที่สำคัญของประเทศนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชาชนยังคงขาดการเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพสาเหตุก็เป็นเพราะว่าการขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขโดยในหลายพื้นที่ของลาวก็ยังคงขาดแคลนโรงพยาบาลขาดคลินิกและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการหรือว่าการรักษาพยาบาลที่จำเป็นได้ในเวลาที่เหมาะสมนอกจากนี้การขาดบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าลาวยังคงมีการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทซึ่งทำให้การรักษาโรคและก็การดูแลสุขภาพในพื้นที่เหล่านี้ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐานนอกจากนี้การขาดงบประมาณสนับสนุนด้านสาธารณสุขก็ถือว่าเยอะมากๆเพราะว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลสำหรับการพัฒนาด้านสาธารณสุขนั้นยังคงไม่เพียงพอส่งผลทำให้การพัฒนาด้านสาธารณสุขในลาวไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างเต็มที่ซึ่งปัญหาสุขภาพในลาวก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่จำเป็นได้อย่างทันเวลาส่งผลให้มีอัตราการตายสูงจากโรคที่สามารถป้องกันได้นอกจากนี้การขาดการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพก็ยังส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวด้วยเนื่องจากประชาชนที่ขาดสุขภาพที่ดีไม่สามารถทำงานและก็พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ปัญหาทางการศึกษาและการขาดโอกาสทางการเรียนรู้การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศแต่สำหรับประเทศลาวปัญหาการศึกษาและการขาดโอกาสทางการเรียนรู้ยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขวางกั้นการพัฒนาของประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่เด็กๆยังคงขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสาเหตุของการขาดแคลนทรัพยากรทางการศึกษาก็คือโรงเรียนในหลายพื้นที่ของลาวยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนและหนังสือนอกจากนี้ครูผู้สอนก็ยังคงมีจำนวนน้อยและขาดการฝึกอบรมอย่างเหมาะสมทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนหลายแห่งมีคุณภาพต่ำอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเข้าถึงการศึกษาในพื้นที่ชนบทการเดินทางไปในโรงเรียนในพื้นที่ชนบทก็มักจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่การคมนาคมไม่สะดวกบางครั้งเด็กๆต้องเดินทางไกลหลายกิโลเมตรเพื่อไปโรงเรียนทำให้บางครอบครัวเลือกที่จะให้ลูกๆอยู่บ้านแทนที่จะไปโรงเรียนนอกจากนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือการขาดการสนับสนุนจากรัฐบาล
โดยงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้กับการศึกษาในลาวเนี่ยก็ยังคงไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการขยายโอกาสทางการเรียนรู้ได้และระบบการศึกษานั้นก็ยังคงขาดความยืดหยุ่นและการปรับตัวให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่นปัญหาการศึกษาที่ไม่เพียงพอส่งผลให้เด็กๆในลาวเนี่ยขาดทักษะและความรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศการขาดการศึกษาที่มีคุณภาพทำให้เกิดวงจรความยากจนต่อเนื่องและลดโอกาสในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้การที่ประชาชนคนลาวนะครับขาดการศึกษาทำให้ยากต่อการเข้าใจและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศการทุจริตและการคอร์รัปชันที่แพร่หลายการทุจริตและการคอร์รัปชันในลาวนะครับเป็นปัญหาที่แพร่หลายและก็เป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติการคอร์รัปชันได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมากซึ่งสาเหตุของการขาดความโปร่งใสในระบบราชการนะครับก็เพราะว่าระบบราชการในลาวเนี่ยยังคงขาดความโปร่งใสและการตรวจสอบที่เข้มงวดทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลของลาวบางคนนะครับสามารถใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการหาผลประโยชน์ส่วนตัวได้ง่ายอีกทั้งวัฒนธรรมและค่านิยมที่ส่งเสริมการทุจริตในลาวนะครับบางกรณีอย่างเช่นวัฒนธรรมการให้สินบนหรือการใช้เส้นสายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆก็เป็นเรื่องปกติในสังคมลาวมากๆซึ่งทำให้การทุจริตเนี่ยแพร่หลายและยากต่อการกำจัดนอกจากนี้การขาดการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักของการทุจริตแม้ว่าในลาวเนี่ยจะมีกฎหมายต่อต้านการทุจริตแล้วก็ตามแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ก็ยังคงมีความอ่อนแอการขาดความเป็นกลางและการกลัวการลงโทษทำให้ผู้กระทำผิดเนี่ยมักไม่ถูกจับกุมหรือว่าลงโทษตามกฎหมายซึ่งการทุจริตและการคอร์รัปชันเนี่ยก็ส่งผลให้ทรัพยากรของประเทศถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดแทนที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจึงทำให้ประเทศลาวไม่สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้การคอร์รัปชันยังคงทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลและระบบกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและมั่นคงปัญหาการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านสำหรับการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านในลาวเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการพัฒนาขนาดใหญ่สิ่งนี้ทำให้ชาวบ้านสูญเสียที่ดินทำกินและบ้านเรือนของตนเองสาเหตุก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยมักจะมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการขนาดใหญ่อย่างเช่นการสร้างเขื่อนการทำเหมืองแร่หรือว่าการปลูกพืชเศรษฐกิจขนาดใหญ่การพัฒนาเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีการปรึกษาหรือชดเชยเพียงพอให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือระบบกฎหมายที่ดินในลาวเนี่ยก็ยังคงมีความอ่อนแอและชาวบ้านหลายคนก็ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ชัดเจนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการคัดค้านหรือว่าปกป้องที่ดินของตนเองเมื่อเกิดการบุกรุกหรือว่าขับไล่การที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติมากกว่าการคุ้มครองสิทธิของชาวบ้านทำให้การบุกรุกที่ดินและการขับไล่เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและปกติมากโดยชาวบ้านมักจะถูกละเลยและไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรมซึ่งการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านก็ส่งผลกระทบให้ชุมชนท้องถิ่นสูญเสียที่ดินทำกินที่เป็นแหล่งรายได้หลักของพวกเขานอกจากนี้ยังทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอย่างเช่นการอพยพไปยังพื้นที่อื่นการสูญเสียวัฒนธรรมท้องถิ่นและความขัดแย้งระหว่างชุมชนและรัฐบาลหรือบริษัทที่เข้ามาทำโครงการสูญเสียที่ดินก็ยังส่งผลทำให้ชาวบ้านตกอยู่ในสภาพความยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาชีวิตของตนเองอีกด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวในลาวนะครับเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการทำเหมืองแร่ขนาดใหญ่และการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเช่นยางพาราและยูคาลิปตัสโดยการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวในลาวมักจะเกิดขึ้นแบบไม่มีการควบคุมและกำกับดูแลที่เพียงพอทำให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการปนเปื้อนของสารเคมีในน้ำและดินการตัดไม้ทำลายป่าและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งนักลงทุนนิยมทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนื่องจากสามารถทำกำไรได้มากในระยะเวลาอันสั้นโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดทำให้นักลงทุนสามารถทำลายทรัพยากรธรรมชาติได้โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นนอกจากนี้รัฐบาลลาวก็มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไปยังต่างประเทศสิ่งนี้ทำ
ำให้มีการขยายพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวและการทำเหมืองแร่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากกว่าแต่ก็ส่งผลทำให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายมากขึ้นเช่นกันโดยการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในลาวเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพการปนเปื้อนของสารเคมีในน้ำและดินก็ส่งผลทำให้ชุมชนท้องถิ่นประสบกับปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำและอาหารนอกจากนี้การทำเกษตรเชิงเดี่ยวยังทำให้ดินเสื่อมคุณภาพและไม่สามารถใช้ปลูกพืชอื่นได้ในระยะยาวซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืนการละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยลาวเป็นประเทศที่มีชนกลุ่มน้อยหลากหลายชาติพันธุ์แต่การละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงบริการสาธารณะการถูกขับไล่ออกจากที่ดินหรือการถูกเลือกปฏิบัติในด้านต่างๆสาเหตุก็มาจากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ระหว่างชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ในลาวซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากรและบริการสาธารณะซึ่งทำให้ชนกลุ่มน้อยต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิและการเลือกปฏิบัตินอกจากนี้การพัฒนาเศรษฐกิจในลาวก็มักจะมาพร้อมกับการให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ซึ่งทำให้ชนกลุ่มน้อยมักจะถูกขับไล่ออกจากที่ดินของตนเองโดยไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรมอีกทั้งระบบกฎหมายในลาวก็ยังคงขาดความเข้มแข็งในการคุ้มครองสิทธิของชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ชนกลุ่มน้อยมักจะไม่ได้รับการคุ้มครองจากการถูกข่มขู่หรือถูกละเมิดสิทธิโดยการละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยในลาวก็ส่งผลให้ชุมชนคนกลุ่มน้อยในลาวต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตทั้งในด้านการเข้าถึงบริการสาธารณะการสูญเสียที่ดินทำกินและการถูกเลือกปฏิบัติในด้านต่างๆสิ่งนี้ทำให้ชนกลุ่มน้อยต้องเผชิญกับวงจรความยากจนและการขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและนอกจากนี้การละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเป็นธรรมในประเทศลาวเมื่อดูมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มมองประเทศลาวแตกต่างไปจากเดิมเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าแปลกใจและบางเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจแต่สิ่งหนึ่งที่คลิปนี้อยากจะนำเสนอไม่ใช่การตัดสินว่าประเทศใดดีกว่าหรือประเทศใดแย่กว่าแต่อยากจะให้เห็นนะครับว่าเบื้องหลังของทุกประเทศบนโลกใบนี้ล้วนจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เสมอและยิ่งเราเรียนรู้ชีวิตของผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เห็นและเข้าใจโลกมากขึ้นเท่านั้นโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ